ตอนนี้นะครับแดดภายนอกนะครับแรงมากๆเลยนะครับแดดภายนอกนี่แรงมากนะครับตอนนี้เป็นเวลา 11:42 นาทีแล้วนะครับในประเทศไทยนะครับ 11:42 นาทีแล้วนะครับเอานาฬิกามานี่นะครับนี่นาฬิกายังแสดงเลขถูกต้องนะครับนาฬิกาตรงถ้าไม่ตรงก็ตั้งใหม่ได้นะครับถ้าไม่ตรงก็ตั้งใหม่นะครับตอนนี้นะครับแม้เหมือนจะยังไม่เที่ยงแต่จริงๆมันดวงอาทิตย์มันเลยศีรษะเลยเที่ยงเหมือนดวงอาทิตย์เลยเที่ยงไปแล้วนะครับเพราะตอนนี้มันก็เที่ยงเพราะว่าเราได้เคยบอกกันไปแล้วว่าวันนี้เที่ยงจริงหรือดวงอาทิตย์อยู่สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 11:23 นาทีนะครับตอนนี้ก็นะครับ
นะครับตอนนี้ก็ห้องค่อนข้างสว่างจ้าเลยนะครับจ้ามากๆนะครับห้องสว่างจ้ามากๆนะครับสว่างค่อนข้างจ้าเลยนะครับสว่างแบบเยอะมากๆนะครับแดดแรงมากนะครับกับเที่ยงแบบเที่ยงนะครับแต่จริงมันยังไม่เข้าเที่ยงเลยนะครับตอนนี้เป็นเวลาเพราะเวลาที่ถูกต้องก็ดูตามมือถือได้เลยนะครับมือถือมันบอกเวลาที่ถูกต้องนะครับมือถือมันบอกเวลาที่ถูกต้องนะครับแทนอุณหภูมิและลมก็สามารถบอกที่ถูกต้องเดินออกไปข้างนอกนี่หนาวเลยหนาวทีเดียวเลยนะบอกให้ถ้าเดินไปข้างนอกนี่หนาวเลยนะครับถ้าเดินเข้ามาข้างในนี่ห้องมันจะร้อนมากเพราะว่ายังไงห้องมันเก็บความร้อนไว้เหมือนกับห้องเรือนกระจกที่มันเคยได้รับแดดมาเยอะๆพอเราไม่ค่อยได้เปิดประตูห้องไงเวลานั้นมันก็รับแดดสะสมมาก็จะกลายเป็นห้องร้อนได้วิธีที่แก้ไขอย่างแรกก็คือให้เราเปิดแอร์ให้มันเย็นๆอย่างเงี้ยก็ได้นะแต่เฉพาะห้องที่มีแอร์นะถ้าห้องไม่มีแอร์ก็อาจจะต้องรอตอนเย็นหรือค่ำนั่นแหละพอให้ห้องมันอุณหภูมิเย็นลงก่อนนะครับเพราะตอนนี้นะครับอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ1 องศาข้างนอกนะแต่ข้างในนี่ร้อนอบอ้าวเหมือนกับเราอยู่ข้างนอกเลยนะครับกับเราไปอยู่ข้างนอกที่ร้อนๆเลยนะครับข้างนอกก็เปิดเพลงนะครับข้างนอกมีการเปิดเพลงนะครับทุกคนเมื่อกี้เราได้ถ่ายรูปของกระดาษสมุดแล้วก็เครื่องวัดอุณหภูมิที่ตากแดดข้างนอกไปแล้วนะครับเราจะไม่บอกในระหว่างที่เราเดินออกไปข้างนอกเราจะไม่บอกนะครับแต่ตอนนี้อุณหภูมิก็ถือว่าค่อนข้างเย็นมากๆเลยนะครับวันนี้อัปเดต15 นาทีไปเลยเพราะว่าวันนี้เราไปดูข้างบนแล้วก็มาข้างล่างมาดูข้างล่างด้วยเนาะเราก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสมาเยอะก็หรอกนะแต่ยังไงก็มือถือก็จะไม่มือถือเครื่องนั้นเราก็จะมือถือซัมซุงเครื่องเล็กๆเราจะตากแดดแค่ตอนเช้าก็พอนะครับลดเวลานะครับแต่ตอนที่เขากลับไปอีกนะครับเดี๋ยวก็จะได้โดนทั้งวันอีกนะครับวันนี้นะครับซึ่งในหลังวันที่27 เมษายนเวลา11 นาฬิกา 16 นาทีจนถึงเวลา16 สิงหาคมเวลา 11 นาฬิกา 22 นาทีเป็นช่วงที่แดดสวยที่สุดเพราะว่ามันจะอยู่เหนือประเทศไทยไงมันจะเลยขอบสูงอยู่ในขอบเลยประเทศไทยนะครับทำให้แดดลักษณะนี้มันเป็นแดดที่ค่อนข้างงามแม้กระทั่งตอนนี้ถ้าเมื่อถึงเดือนกันยาเนี่ยแดดมันจะลดลงกว่าอีกนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ